皆さんこんにちは。はじめまして。私の名前はソンポンスナカンと申します。日本語のニックネームは小雪と申します。ただいま私はウボンラシャターニー大学教養学部日本学科の3年生です。どうぞよろしくお願いいたします。今日は私たち日本のキャンプをしています。今は第3回です。日本のキャンプは7月10日から18日しています。日本のキャンプに何があるかたくさんあります。例えば新しい1年生に日本語を教えます。ひらがなとかカタカナとか文法とかいろいろなことを教えます。もし日本のキャンプに何があるのか何が知りたいか一緒に私たちと見に行きましょう。じゃあレッツゴー。ครับก็คือตัวหมูนะคะเราจะอ่านเป็นญี่ปุ่นคือมินินะคะมินินะคะอ่านแบบจีนนะคะจะอ่านว่าจินะคะจิจิใส่เต็มๆนะคะนะคะแปลว่าหมูหมูนะคะจินตนาการรูปมันลองเลื่อนเกินไปพี่วาดไม่ได้พี่ก็จะไม่วาดนะคะโอเคเรามาเรียนรู้ลำดับขีดกันก็คือลำดับขีดแรกขีดตรงนะคะขีดตรงนี่มันต้องขีดทะแยงนะไม่ขีดนอนแล้วคราวนี้ก็ขีดตรงลงมานะคะโต๊ะแปลว่าอะไรนะครับช่วยโต๊ะกับใช่ไหมครับอะไรกับอะไรก็เป็นคำนามกับคำนามนะครับสมมติไปโรงเรียนมามหาลัยกับเพื่อนนี้สมมติมามหาลัยกับเพื่อนเขียนไงครับมามหาลัยกับเพื่อนโทโมดาชิโต๊ะแล้วก็อูขี่มาไม่ใช่ไปนะครับขี่มามาที่ไหนครับมาที่มหาลัยกับเพื่อนใช้คำพูดโต๊ะในกรณีแบบนี้นะครับโต๊ะนะครับโอเคเนาะไม่งงเนาะโมก็ง่ายๆนะครับโมก็คือก็หรือก็ด้วยนะครับโมก็คือก็สตาร์ทให้猫はネズミを呼んできました。ネズミが猫を見張って、猫が犬を見張って、犬が孫を見張って、孫がおばあさんを見張って、おばあさんがおじいさんを見張って、おじいさんが孫を見張って、どうしよう、どこへしょう。やっと角は抜けました。こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんな叶えてくれる、不思議な光景で叶えてくれる。สวัสดีครับชื่อนายศิริวัฒน์ท่าคอนะครับชื่อเล่นชื่อข้าวตูนนะครับผมมาเข้าค่ายเตรียมความพร้อมของภาษาญี่ปุ่นครั้งที่3นะครับผมมาเข้าค่ายนี้ก็มีความรู้สึกว่าเข้าค่ายมันจะสนุกหรือเปล่าจะยากหรือเปล่านั้นมันก็ต้องมาเข้าค่ายครับถึงจะได้รู้ครับก็จะได้ทั้งตอนนี้ผมมาสอบภาษาญี่ปุ่นครับก็จะมี2เซสชันนะครับผมได้อยู่เซสชันที่1ครับเซสชันที่1ก็คือจะแบบเรียนเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นขั้นพื้นฐานครับสนุกมากครับเพื่อนๆเป็นกันเองมากผมเข้ามาปุ๊บผมก็ไม่มีเพื่อนเลยครับก็ได้รู้จักเพื่อนๆมากมายหลายคนมากหน้าหลายตาหลายอุปนิสัยครับมีหลายบุคลิกแล้วก็ใจดีมากถามอะไรเพื่อนๆก็ตอบหมดเลยครับผมรู้สึกแบบปลื้มปิ่มมากครับที่มีเพื่อนเยอะขนาดนี้ผมก็ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งตัวอักษรฮิรางานะกับคาตาคานะครับบางคนอาจสงสัยนะครับว่าฮิรางานะคืออะไรฮิรางานะคือตัวอักษรของประเทศญี่ปุ่นนะครับส่วนคาตาคานะคือก็เป็นตัวอักษรของประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่คาตาคานะนั้นจะใช้กับคำศัพท์คำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศนะครับแล้วก็การที่ได้มาเข้าค่ายเตรียมนี้ก็มีทั้งคันจิครับแล้วก็ได้เหมือนเรียนรู้ภาษาเรียนรู้สังคมนะครับ
เหมือนแบบได้รู้ทั้งภูมิศาสตร์ญี่ปุ่นวัฒนธรรมจารีตประเพณีของเขาว่าเขาต้องดำเนินการยังไงอ่อนน้อมถ่อมตนยังไงครับ แล้วก็พี่สตาฟในค่ายก็เป็นกันเองมากครับน่ารักอาจารย์ในค่ายก็น่ารักมากครับเป็นกันเองดูแลกันเหมือนครอบครัวยามเจ็บป่วยก็มาดูแลกันครับเหมือนแบบเป็นพี่น้องกันเลยครับผมชอบมากครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ได้มาเข้าค่ายปรับพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นครั้งที่3ครับขอบคุณมากครับ ดิฉันธิดาแพงเหล่าชื่อเล่นชื่อฟิล์มค่ะ จะมาพูดถึงความรู้สึกที่มีให้แก่โครงการค่ายเตรียมความพร้อมภาษาญี่ปุ่นครั้งที่ 3 ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ความรู้สึกแรกเลยคือ เราแอบกลัวๆนิดหน่อย เพราะว่าตอนเข้ามาครั้งแรกดิฉันแบบไม่รู้จักใครเลย จะมีแค่เพื่อนแค่2-3 คนเท่านั้น แต่พอได้มาเข้าค่ายจริงๆ ก็รู้ว่าเพื่อนทุกคนเฟรนลี่มาก แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กันเสมอ ไม่ใช่แค่เพื่อนนะคะ ยังจะมีรุ่นพี่และอาจารย์อีกด้วยที่เป็นกันเองมาก สามารถพูดคุยกันได้ตลอดเวลา ดิฉันเรียนเซกชันที่ 2 ค่ะ มันจะแบ่งเป็น2เซกชันดิฉันจะเรียนเป็นเซกชันที่ยากขึ้นมานิดหน่อย แต่บางทีเวลาพักเบรกดิฉันก็จะแอบไปดูเซกชันที่1นะคะ ซึ่งทำให้รู้ว่าวิธีการเรียนการสอนของที่นี่ของรุ่นพี่ทุกคนที่มีให้แก่น้องเป็นครอบครัวค่ะ อยู่กันแบบครอบครัวก็คือมีอะไรสามารถพูดกันได้ตลอด พูดกันได้เสมอทำให้น้องๆไม่ค่อยเกรงเวลาอยู่กับรุ่นพี่ค่ะ และรุ่นพี่ก็ไม่เคยเข้มงวดอะไรนอกจากเรื่องเวลาและเรื่องการสอบเท่านั้นค่ะ และตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงตอนนี้มาดิฉันได้เพื่อนใหม่หลายคนมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเซกชันที่1หรือเซกชันที่2ดิฉันสามารถจำชื่อเพื่อนจำหน้าเพื่อนบางทีจำชื่อจริงเพื่อนได้แล้วทำให้ดิฉันรู้สึกดีใจมากค่ะที่ดิฉันสามารถเข้ากับทุกคนได้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณรุ่นพี่อาจารย์ แล้วก็เพื่อนๆที่มาค่ายนะคะที่ทำให้ดิฉันได้รับประสบการณ์ดีๆเพิ่มขึ้นอีกค่ะขอบคุณค่ะ ครับกรกฎเกิดลาภนะครับเป็นตัวแทนของเซกชัน2นะครับในการเข้าค่ายเตรียมความพร้อมภาษาญี่ปุ่นนะครับครั้งที่ 3ความรู้สึกในการเข้าค่ายครั้งนี้นะครับมันมีมากมายนะครับอย่างเช่นได้ความรู้อย่างแรกเลยนะครับความรู้ก่อนที่จะเข้าเรียนจริงๆในการเปิดการศึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับได้ความรู้เตรียมความพร้อมนอกจากจะเป็นทางวิชาการแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับการปรับตัวการอาศัยกับร่วมกับผู้อื่น การปรับตัวยังไงให้เข้ากับครูบาอาจารย์ทำยังไงถึงจะได้ทำให้การเรียนของตัวเองนั้นดีขึ้นได้อยู่กับเพื่อนได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆครับคือสำคัญมากการที่จะอยู่ในสังคมได้นะไม่มีใครที่สามารถอยู่คนเดียวได้นะครับ ต้องปรับตัวเข้ากับทุกคนนะครับ แล้วก็รุ่นพี่อาจารย์แล้วก็เพื่อนทุกคนในค่ายนะครับมีหลายประเภทนะครับทำให้เราได้รู้จักปรับตัวทำตัวเองให้เข้าอยู่กับสังคมได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นนะครับ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนๆนะครับในการเข้าค่ายครั้งนี้ครับขอบคุณในการให้แลกเปลี่ยนความรู้ใหม่ๆหรือว่าอันที่รู้อยู่แล้วทำให้รู้มากขึ้นทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้แบบปกติที่สุด แล้วก็สามารถมีประสิทธิภาพที่สุดในการเรียนนะครับขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีค่ะ ชื่อจิรายุประสิทธิ์ศรีชื่อเล่นชื่อก้าววันนี้ก็จะมาพูดถึงความรู้สึกสำหรับค่ายเตรียมความพร้อมภาษาญี่ปุ่นครั้งที่ 3 ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาเจอเพื่อนๆหลายๆโรงเรียนได้มาปรับตัวได้มาสร้างมิตรภาพกันก่อนเปิดเทอมเพื่อที่ว่าเปิดเทอมเนี่ยเราก็จะได้รู้จักกับเพื่อนเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็มีความง่ายขึ้นในการทำงานเป็นทีมทำงานเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักวิชาการก็เริ่มตั้งแต่จากอักษรฮิรางานะคาตาคานะรวมถึงโรมาจิคันจิด้วยค่ะก็รู้สึกว่าค่ายนี้ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนนะคะที่ไม่ได้มีความรู้เนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นค่ะค่ะ 話はなんか
らしくないし、でもね思い出す、君とずっと歩いてきた今日までの出来事、君がいてよかったと泣きながら抱きついたの夜も、好きなのに手を離せなきゃいけないことも悪くて、痛みを知った日にも、これからもそうどんな時でも私には君が必要みたい、年を取っていってもしわくちゃになっていっても、ずっとこんなふりいられたらชีวิตใจคิดกรุณาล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 าพ้นภัยหายโรคให้มีโชคนะน้องยาจะเอาได้ยาวขาวบริสุทธิ์ลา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 พันมาผูกไว้ที่ข้อมือของเจ้าเหมือนดังใจพี่ผูกพันเจ้าไว้ไม่นายนี้เลยใจผูกกันโอ้โอ้ละน้องเอ๋ยลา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 พ้นภัยหายโรคให้มีโชคนะน้องยาจะเอาได้ยาว あれ、皆さんどうでしたか？私たちの第3回の日本語キャンプ、新しい後輩はとても可愛いでしょう。でもね、日本語は難しいけど、もし一生懸命勉強したら日本語上手になります。中国人の皆様も今は何か問題があったら、日本語とても難しい、どうしよう、文法難しい、漢字読めない人も頑張ってください。皆さん頑張ったら日本語上手になります。もし日本語上手に なりたかったら、アニメとか漫画を読んでいつも日本語を話して上手になります。そしてもし中国人の皆様がもしタイに来たかったら、ボンラシターニ大学教養学部日本語学科に来てください。私たちは皆さんを待っています。またいつか会いましょう。それではさようなら。